รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยไกลสุดไกลสุดขอบฟ้าพร้อมจะพาไปเที่ยวสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการสุดล่าฟ้าเขียวค่ะ วันนี้รายการสุดล่าฟ้าเขียวขอนำเสนอมหัศจรรย์ถ้ำไทยตอนถ้ำผายาวตอนที่ 4 นะคะ ซึ่งใน 3 ตอนที่ผ่านมาทางรายการได้นำท่านผู้ชม ไปชมประติมากรรมถ้ำที่สวยงามแปลกตาที่ถ้ำผายาวอำเภอพานจังหวัดเชียงรายค่ะ ในตอนนี้จะนำท่านผู้ชมไปชมสิ่งที่สวยงามและมหัศจรรย์ของถ้ำผายาวเพิ่มเติมต่ออีกนะคะ ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายค่ะ ขอเชิญติดตามชมได้เลยค่ะ ครับไอ้ถ้ำผายาวที่เราจะไปเนี่ยคุณเป้ไม่ได้ไปเนาะถ้ำผายาวนี่มันมีถึง42ห้องแต่ละห้องนี่โอ้โหเราใช้เวลาเดินกันเอาเรื่องเหมือนกันนะครับถ้าแบบนั้นครับ มากกว่า5 ชั่วโมง แต่มันก็เราก็ได้อะไรมาเยอะๆสำหรับความแปลกใหม่ของพวกเราเองอะเพราะเราไม่เคยที่จะมาเดินถ้ำขนาด เป็น นี้ ถ้ำแรกที่เราไปท ถ้ำที่เราจะเข้าไปต่อไปเนี่ยเขาเรียกว่าถ้ำโถงผาหินงอกไอ้โถงผาหินงอกนี่ผมว่ามันประหลาดตรงที่ว่ามันไม่ใช่หินงอกไม่ใช่หินงอกออกมาขึ้น ไม่ใช่หินย้อยจากผนังถ้ำแต่มันงอกออกจากผนังถ้ำเป็นข้อๆเป็นตุ่มๆเป็นตุ่ม เป็นปล้องๆเลย ๆผมเหมือนปล้องไม้ไผ่อะ อือฮึ มันจะมีไผ่ชนิดหนึ่งที่มันจะออกป้องๆแต่อันเนี้ยผมว่ามันเกิดขึ้นได้ยากมากๆเลยนะ อืม แต่เขาก็เกิดขึ้นมาให้เราได้ชมกันได้เป็นอัศจรรย์ ใช่ มาก เขาถึงตั้งชื่อว่าห้องโถงผาหินงอกเลย ๆครับ เพราะมันงอกมันหินงอกมาจากผา ครับ ก็ตรงตามชื่อ ครับ อืม แล้วเราก็ดูกันพอสมควรแล้วไอ้ตรงหินงอกเนี่ยแล้วก็ไปโถงต่อไป ก็เป็นโถงปะการังคนพาเราเข้าไปก็เป็นโถงปะการัง แต่สิ่งแรกที่เราเจอในโถงปะการังนี่คือเหมือนสิงโตเหมือนหัวสิงโตตัวผู้มีแผงคอด้วย มีแผงคอดูตัวแรก ถ้าดูผมยืนดูใกล้ๆนะผมดูไม่ออก ผมต้องถอยหลังมาดูอ๋อที่เขาบอกว่าสิงโตจริงๆ ดูจากภาพถ่ายนะ อือฮึ ท่านผู้ชมจะรู้ว่ามันเหมือนหน้าสิงโตยังไงมีแผงคอยังไงครับ ใช่ แล้ว ผ ก็ ม ถั เห็ ด นที่แรกผมก็เห็นว่าเป็นสิงโตเลย ผมดูใกล้ไปมั้งผมก็เลยดู เออ มันดูไม่ออกว่าเป็นสิงโตต้องถอยหลังออกมาดูถึงจะเห็นเป็นสิงโต อือฮึ แล้วถัดจากตรงหัวสิงโตเนี่ยเราก็จะเจอเป็นแมงกะพรุนตามภาพนะครับ อ่าฮะเหมือนแมงกะพรุน ใช่ อยู่โถงเดียวกันนี่แหละ ใช่ครับ ผู้ใหญ่เมย์ก็พาเราเดินเข้าไปถึงก้นถ้ำก้นถ้ำตรงเนี้ยมันเป็นโถงรังผึ้งโถงรังผึ้งนี่ผมว่าเขาก็เหมือนกับรังผึ้งจริงๆนะเป็นค่อยๆย้อยออกมา ใช่ แต่ที่เด่นเนี่ยทำให้คิดว่าเป็นรังผึ้งเพราะว่าเขาจะมีเสา เออ มี เสาหิน เสาหินเนี่ยเกิดจากหินงอกกับหินย้อยมาชนกัน อ่าฮะ แล้วก็กลายเป็นเสาอยู่ตรงรังผึ้งทำให้มองอ๋อนี่รังผึ้งอยู่บนต้นไม้ อันนี้คล้ายๆนะจินตนาการของเรานะ มันคล้ายๆงั้นจริง อ่า ได้ยินคุณธงศักดิ์พูดถึงก้นถ้ำนี่คืออะไรคะ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ยินแต่ว่าปากถ้ำผายาวนี่มีอะไรน่าสนใจหลายอย่างเลยนะคะ คือมีปากถ้ำมันก็มีก้นถ้ำเพราะว่ามันอยู่ส่วนที่ลึกเข้าไปที่สุดไปต่อไม่ได้นะแล้วก็แต่ว่าที่ถ้ำผายาวเนี่ยก้นถ้ำจะแตกต่างกว่าถ้ำอื่น เพราะว่ามันเป็นช่องว่างเปิดใหญ่มากเลยช่องใหญ่มากนะอยู่ริมหน้าผาออกไปเนี่ยแล้วก็สูงชันด้วย ขึ้นลงไม่ได้เพราะอันตราย เราก็เลยนั่งพักกันตรงนั้น ผมก็เลยถือโอกาสคุยกับผู้ใหญ่เมย์ ครับ นะถึงเรื่องถ้ำผายาว ที่เราไปสำรวจมาเนี่ยเกินครึ่งทางแล้ว ผมดีใจนะเดินมาถึงตรงนี้เห็นแสงสว่างปากถ้ำเนี่ยนึกว่าโอ้ได้กลับแล้วเนี่ยเดินมาตั้ง2 ชั่วโมงกว่า แล้วตกลงตรงนี้ลงได้ไหม อ่า
ลงไม่ได้ค่ะเพราะมันเป็นทางชันค่ะ เหรอ เป็นก้นของถ้ำค่ะ อ๋อเป็นอย่างนั้น แต่เดี๋ยวเราต้องกลับทางเก่าใช่ไหม กับทางเก่าค่ะ อ๋อ แล้วเป็นไงบ้างคะข้างใน โอ้โห อย่างที่คุยไว้ไหมคะ ใช่ คือผมก็ไม่เคยนึกนะ ผมไม่เคยมาถ้ำในเมืองไทยที่ใหญ่โตขนาดนี้ ค่ะ จริงๆ แล้วก็เดินได้ลืมความเมื่อยความเหนื่อยไปเลยนะแล้วก็เรื่องห้องโถงต่างๆ ค่ะ ที่บอกทั้งหมด 44 เนี่ยผมก็ไม่ได้นับนะ เรามาทั้งหมดเท่าไหร่ ค่ะ แต่ก็นับว่าแย่เพราะเราผ่านมาตลอด ค่ะ แต่ที่ผมสนใจเป็นพิเศษก็คือไอ้หินงอกกับหินย้อย ที่มันมาชนกันจนเป็นเสา ซึ่งมีแยะมากเลย บางอันก็เป็นหินย้อยลงมาใช่ไหมแต่ยังไม่ถึงข้างล่าง แต่อันที่ถึงเนี่ยก็น่าดูนะแล้วก็รูปหินปูนเนี่ยนะที่เป็นรูปร่างต่างๆกันยายเมย์ก็บอกตามจินตนาการของพวกเราที่มาเห็นเนี่ยนะที่ชมก็คือว่าเดินสะดวก ค่ะ มันฝุ่นแยะหน่อยก็ธรรมดาดีกว่ามีน้ำพี่เมย์นานนะที่ผมคือที่เราเดินตอนต้นนะ ค่ะ เราเห็นถ้ำสะอาดมากเลย ไม่มีขีดเขียน ค่ะ เพิ่งมาช่วงหลังเนี่ยก่อนที่จะออกมาที่ก้นถ้ำตรงเนี้ยหรือปากถ้ำเนี่ย ค่ะ เห็นมีเขียนหลายข้อความด้วยกันนะ ใช่ ซึ่งเสียดายผมว่าจะต้องหาทางพวกนี้ลบออกไหมมีใครลบ มันลบไม่ออกค่ะ เหรอ มันฝังในผนังเคยมาทำความสะอาดแล้วแต่มันไม่ออกค่ะ อืม มันฝังไปเลยค่ะ เขาเอาถ่านนะคะถ่านขี้มินภาษาเหนือเรียกขี้มินถ่านไปขีดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันฝังในผนังหินปูนมันเกาะไปแล้วอย่างเงี้ย แล้วมันเอาไม่ออกเลยค่ะ เหรอ ค่ะ ซึ่งอันเนี้ยผมว่าถ้าเราเปิดทั่วไปให้นักท่องเที่ยวนะ ค่ะ จะต้องมีป้ายหรือมีอะไร ใช่ แต่ ค่ะ ที่สำคัญนะควรจะต้องมีไกด์นำ ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า ก้นถ้ำที่ถ้ำผายาวเนี่ยนะมีความสำคัญต่อระบบนิเวศของถ้ำผายาวมากเลย เพราะว่ามันเป็นอีกช่องทางหนึ่งซึ่งให้น้ำฝนก็ดีแสงสว่างแล้วก็ลมเนี่ยเข้ามาในถ้ำได้ซึ่งทำให้อุณหภูมิภายในถ้ำเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงตลอดเลยแล้วก็มีผลต่อการกำเนิดของพวกหินย้อย หินงอก เสาหินนะไอ้ม่านหินย้อย หินน้ำไหล แล้วก็หลอดหินย้อยอีกด้วย ซึ่ง6 ลักษณะด้วยกัน นี่คือความมหัศจรรย์จริงๆ ว่าธรรมชาติทำให้เกิดสิ่งพวกนี้ ผู้ใหญ่เมย์ก็พาคณะของเราเนี่ยนะครับ เดินออกจากก้นถ้ำไปทางแยก เพื่อจะไปโถงต่างๆของถ้ำต่อไป โถงแรกที่ผู้ใหญ่เมย์ได้พาเราเข้ามาที่โถงนี้ก็คือตัวโถง คือโถงตัวทาก โถงตัวทากเนี่ยเราเข้าไปเนี่ยทำไมเขาเรียกว่าโถงตัวทาก ตอนแรกผมนึกว่าไม่เคยเห็นหอยทากไหม หอยทากมันก็จะเดินแบบอย่างนี้ใช่ไหมแต่โถงตัวทากเนี่ยมันเหมือนกับทากที่แปะลงไปอย่างเงี้ยแล้วก็มีหอยโผล่มาคล้ายๆหอยเจดีของปู่เสฉวนอ่ะ ใช่ ตอนแรกผมจินตนาการอย่างนั้นนะ เมย์เขาบอกผมว่าห้องโถงต่อไปห้องโถงตัวทากนะ ใช่ ผมก็เอาละเราจะต้องเจอแบบมันคล้ายๆตัวทากเหมือนหัวสิงโตอ่ะอย่างเงี้ยกระเป๋าอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็มีเสาลงมาเนี่ยทำให้เราจินตนาการตามเขาออกนะเขาบอกเราแต่นั้นเอง ใช่ใช่ ห้องโถงต่อมาที่ทางคณะของเมย์เขาได้พาเราเข้าไปเนี่ยเขาเรียกว่าห้องโถงเสาดำ อืม ห้องโถงเสาดำเนี่ยต้องเรียนนิดนึงห้องโถงเสาดำเนี่ยมันก็เกิดจากหินย้อยลงมาค่อยๆย้อยแล้วก็ประจบกับหินงอกจากพื้น จากเพดานกับพื้นมาชนกัน
มันก็เลยกลายเป็นเสาหินอยู่ในโถงเนี้ย อ่าฮะ ลองจินตนาการดูว่าต้องใช้เวลาเท่าไหร่ ถึงจะมาชนกันได้ อ่าฮะ นี่คือสิ่งมหัศจรรย์ของถ้ำเลยครับ อ่า จากนั้นเราก็ได้เดินมาอีกโถงหนึ่ง แต่ต้องเรียนว่าไอ้โถงเนี่ยเป็นอะไรที่น่ามหัศจรรย์เขาคือห้องโถงน้ำตก 15 ชั้น อืม ท่านผู้ชมลองนึกภาพน้ำตกที่ไหลลงมา จากที่สูงลงมา แล้วก็จะมีเป็นชั้นลดหลั่นกันลงมา ลดหลั่นกันลงมา เออ ตอนแรกอ่ะผมนึกว่ามีน้ำไหลจริงๆนะ ใช่ คือแหมใจเนี่ยอยากจะเอานิ้วแตะดูจริง ๆ เลย ออ เพราะว่าอยากรู้จริงๆว่าเขาเป็นน้ำจริงหรือเปล่า ใช่ ต้องใช้ชื่อว่าน้ำตก 15 ชั้น อ่าแล้วมันดูเหมือนน้ำอยู่ในแอ่งนั้นนะ เหมือนน้ำในแอ่งจริง อ่า ๆ ผมจะต้องค่อยๆไปส่องดูอะ อ่าฮะ ตะแคงดูซ้ายขวาถึงรู้ว่านั่นคือผลึกใสเท่านั้นนะครับ อ่า ผลึกใส ดูเหมือนน้ำเลย เหมือนน้ำเลย อ่า ใสเป็นแก้วเลยมหัศจรรย์มากๆนะครับน้ำตก 15 ชั้นเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดใครสามารถที่จะมีโอกาสไปชมถ้ำผายาวเนี่ยอย่าพลาดเลยนะน้ำตก 15 ชั้นเนี่ย แล้วก็ที่ผมมหัศจรรย์เห็นมากๆนะก็คือแอ่งแต่ละแอ่งเนี่ยที่ตกมา 15 ชั้นเนี่ยทำไมรูปลักษณะเหมือนกัน เหมือนกับทำบล็อก เหมือนกับมีช่างมาทำให้มันเหมือนกันได้ เหมือนช่างปูนทำ ใช่ อันเนี้ยเป็นถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์จริง เรียกว่าน้ำตก 15 ชั้นเนี่ยเป็นสิ่งมหัศจรรย์จริงๆนะคะ เพราะว่าไม่น่าเชื่อว่าธรรมชาติจะสร้างสรรค์ออกมาได้ลงตัวเช่นนี้ เพราะว่าเป้ดูแล้วเนี่ยเหมือนของน้ำตกของบางบ้านเลยค่ะ ที่เขาจ้างช่างแต่งสวนมาสร้างน้ำตกเป็นชั้นๆในสวนที่บ้านเลยค่ะ ใช่พ่อก็คิดอย่างนั้นนะแต่หลังจากที่เราชมไอ้ห้องโถงน้ำตก 15 ชั้นแล้วเนี่ยนะเราก็ยังมีอีก 3 ห้องโถงที่จะพาไปชม เราก็ไปห้องโถงหนึ่งนะเขาเรียกว่าห้องโถงสิงโตดำเราก็เห็นลักษณะเหมือนรูปสิงโตจริงๆ แต่แบบสิงโตจีนนะตามวัดนะ นึกออก ไม่ใช่สิงโต นึกอ แอ อก ฟริกาเหมือนสิงโตจีนนะแล้วก็ด้านหน้าก็สีดำแต่ที่มหัศจรรย์ก็คือว่ามี4 ขานะไอ้4 ขาเนี่ยมันก็คือเสาหิน4 แท่งครับ โดยเกิดจากหินย้อยลงมาแล้วก็มาชนบรรจบกับหินที่งอกออกมาจากพื้นดิน พอเราดูสิงโตเสร็จ ผู้ใหญ่เมย์ก็ฉายไฟไปห้องโถงเดียวกันเนี่ยอีกมุมหนึ่งก็บอกมันมีเรียกว่าเป็นรูปกรวย หินย้อยที่เป็นรูปกรวยมากเลยนะ แล้วก็ปลายกรวยเนี่ยมีน้ำหยด อ่า นะซึ่งจะเห็นในภาพนะครับ มีน้ำหยดใสออกมาเลยนะอันนี้ละคือต้นกำเนิดของหินย้อย แล้วก็มันจะค่อยๆหยดมาเรื่อยไอ้น้ำที่หยดเนี่ยหยดมาที่พื้นถ้ำก็จะทำให้เกิดหินงอกขึ้นมาจากพื้นถ้ำลองนึกภาพนะถ้าเรากลับมาอีก 400-500 ปีนะจะเห็นเลยว่าตรงเนี้ยจะเป็นเสาหินขึ้นมาเนี่ยหลายจุดทีเดียวเลย ที่จริงตรงเนี้ยพวกเราทุกคนน่ะเอากล้องไปรอถ่าย ทั้งโทรศัพท์ ทั้งกล้องใหญ่กล้อง ใช่ วิดีโอไปรอเมื่อไหร่จะหยดเมื่อไหร่จะหยด พอหยดติ้งวิดีโอเขาก็ได้ แต่ภาพนิ่งเนี่ยบางทีก็จับไม่ทันเหมือนกัน แต่มันก็ท้าทายนะถ่ายภาพน้ำหยดจากถ้ำเนี่ยสวยดี แล้วก็เราก็ใช้เวลาอยู่ที่ตรงเนี้ยพอสมควร เพราะบางคนเนี่ยอยากจะถ่ายกรวยแต่ละอันเนี่ยมันแตกต่างกั ผมคนหนึ่งแหละ มันแย่จริงๆใช่ไหม ครับ เสร็จแล้วผู้ใหญ่เมย์ก็บอกว่าพาเราไปห้องโถงถัดไปเขาเรียกว่าห้องโถงแท่นเพชรใหญ่ ครับ พอฉายไฟเนี่ยเข้าไปเราจะเห็นเลยนะครับว่ามันเหมือนน้ำไหลลงมา แต่เป็นสีขาว แล้วที่สวยงามก็คือมันมีเหมือนประกายเพชรเนี่ยระยิบระยับเต็มไปหมดเลยก็ยังแปลกใจเลยว่าธรรมชาติสร้างขึ้นมาได้ไงขณะที่หินรอบๆเนี่ยนะเป็นสีดำบ้างสีน้ำตาลบ้างแต่ตัวที่เป็นหินไหลมาเนี่ยเป็นสีขาว มันก็ถือว่าแปลกมากเหมือนกัน แล้วพอเข้าไปดูใกล้ๆนะจะเห็นว่าไอ้ผิวของน้ำไอ้หินไหลมาเนี่ยมันไม่เรียบนะมันเหมือนไอ้แอ่งของน้ำตก 15 ชั้นเนี่ยแต่เล็กมากเลย แต่ละอันแค่ขนาดเนี้ยครับนะเป็นแอ่งเล็กๆหมดนะนี่คือ
เอ่อห้องโถงแท่นเพชรใหญ่ จากห้องนี้เนี่ยมีห้องน่าสนใจไม่แพ้กันเลย แต่ต้องเดินไกลผมจำได้เราเดินไกลมาเกือบจะถึงปากถ้ำนะครับ ก็มาเจอห้องโถงอีกอันก็เรียกว่าห้องโถงซุ้มเพชรพอเข้าไปดูเนี่ยก็สมชื่อเหมือนกันนะเพราะมันเป็นซุ้มแล้วก็สีขาวนะแล้วก็มีประกายเพชรระยิบระยับอีกเหมือนในห้องโถงแท่นเพชรใหญ่นะนี่ก็เช่นเดียวกันนะแล้วก็ตัวผิวของซุ้มเพชรเนี่ยก็เป็นแอ่งเล็กๆเหมือนกันนี่คือสิ่งมหัศจรรย์ของที่ถ้ำผายาว ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้าเพราะ เราเพิ่งชมถ้ำผายาวเป็นถ้ำแรกของรายการมหัศจรรย์ถ้ำไทยนะคะ แล้วก็ได้เห็นประติมากรรมถ้ำที่สวยงามแปลกตาเป็นจำนวนมากเลยนะคะ ซึ่งมีความหลากหลายแล้วก็ไม่ซ้ำกัน เราต้องใช้เวลาถึง 4 ตอนในการนำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะ แล้วก็นี่เป็นการยืนยันว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีสิ่งมหัศจรรย์แล้วก็สวยงามตามธรรมชาติ ที่กว่าจะเกิดขึ้นมาได้เนี่ยต้องใช้เวลานับล้านปีนะคะ เพราะฉะนั้นพวกเราควรจะช่วยกันรักษาไม่ไปทำลายให้หมดคุณค่าค่ะ จากจุดนี้นะครับผมขอเรียนท่านผู้ชมนิดหนึ่งรายการสุดล่าฟ้าเขียวของเราเนี่ยนำเสนอเรื่องถ้ำมหัศจรรย์ถ้ำไทยของเราเนี่ยเพื่อให้ประชาชนของเราเองพี่น้องที่ชอบรักการท่องเที่ยวตามป่าเขาลำเนาภัยตระหนักถึงธรรมชาติที่กว่าเขาจะได้สร้างประติมากรรมต่างๆที่ในถ้ำออกมาสวยงามอย่างที่เราเห็นเนี่ยใช้เวลานับล้านปีอย่างถ้ำผายาวที่เราไปเนี่ยเราก็จะเจอที่เราไม่อยากจะเจอเลยก็คือการขีดเขียนบนผนังถ้ำมีคนที่เราต้องใช้คำว่าจิตสำนึกของคนเนี่ยไม่เท่ากันจริงๆเขาเข้าไปเขียนที่ผนังถ้ำพวกเรานี่เข้าไปโถงลุงหนวดซึ่งพวกเราเองว่ามองว่าโถงเนี่ยสวยใช่ เป็นภาพที่สวยแต่ความสวยนั้นถูกบดบังด้วยการขีดเขียนจากน้ำมือของมนุษย์นะครับใช่คำว่ามนุษย์เลยเพราะว่าเขาเขียนลงไปแล้วไม่สามารถที่จะลบออกได้รอยขีดเขียนด้วยปากกาหรือขีดเขียนด้วยฐานไม้ใดๆก็ตามเนี่ยทำให้สิ่งที่ทรงคุณค่านั้นเสียหายสูญเสียความเป็นธรรมชาติของเขาไปหมดเลยไม่มีทางที่จะลบออกได้ยืนยันนะครับไม่มีทางที่จะลบออกไปได้ถ้าเราใช้สารเคมีใดๆไปลบก็จะเสียธรรมชาติของส่วนนั้นๆไปทำให้ถ้ำเสียไปเลยแล้วที่แยกนี่นะเขียนชื่อตัวเองไว้ด้วยนะบอกเลยตัวเองคือใครตัวเองนะก็แล้วนอกจากนั้นนะที่คงศักดิ์พูดขอเสริมหน่อยเพราะว่าผู้ใหญ่เมย์ก็เตือนเรานะบอกว่าอย่าเอานิ้วไปแตะเลยเพราะว่าปลายนิ้วเราเนี่ยมีไขมันนะพอไปแตะที่หินปูนสีขาวเนี่ยอีก2 วันไปดูเนี่ยมันจะกลายเป็นสีดำเลยนะก็ทำให้ประติมากรรมถ้ำชิ้นนั้นเนี่ยสูญเสียคุณค่าไปเลยทำไม่ได้แล้วก็
มันมี2ประติมากรรมในห้องนี้ใช่ไหม ครับ อีกห้องหนึ่งเหมือนกันก็สวยนะเป็นรูปลงมาอย่างเงี้ยเหมือนรูปหน้าคน ก็มีคนโทษใช้คำว่ามือบอลเนี่ยไปเขียนในตาและปากมันก็เป็นการทำลายไปโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ ก็เราได้นำท่านมาดูนี่ครบ4 ตอนนะครับของถ้ำผายาว ตอนต่อไปนี่เราจะไปที่ถ้ำเสาหินพญานาค อยู่ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเหมือนกัน ก็น่าสนใจครับ เพราะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าถ้ำเสาหิน เพราะจะมีเสาหินจำนวนมากเลย แล้วก็แถมด้วยเป็นเสาหินพญานาคด้วย แล้วก็ติดตามชมนะครับในตอนต่อไปถึงความสวยงามและความอัศจรรย์ของถ้ำเสาหินพญานาคสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้ว แต่ก่อนจะจากกัน ผมต้องขอขอบคุณบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ที่ได้เอื้อเฟื้อสนับสนุนรายการสุดล่าฟ้าเขียวของเรานี้มาตลอดครับ วันนี้ผมกับทีมงานต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ